คิส DIY วันนี้มีไอเดียเพิ่มความน่ารักให้กับขนมปังกรอบรูปดอกไม้มาฝากค่ะไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยเริ่มจากนำช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลนะคะมาติดตรงกลางของบิสกิตส่วนนี้จะเป็นส่วนของเกสรนะคะเราทำให้ติดกันด้วยช็อกโกแลตคอมเพลด์ค่ะทีนี้ก็มาทำก้านค่ะติดก้านอมยิ้มไว้ที่ด้านหลังตัวบิสกิตค่ะพอเราได้ดอกไม้แล้วนะคะก็มาเตรียมตกแต่งกันได้เลยค่ะเราจะใช้ผลสตรอเบอรี่นะคะโดยคว้านไส้กลางของสตรอเบอรี่ออกแล้วก็ใส่ลูกเกดลงไปนิดนึงแล้วก็นำดอกไม้ที่ทำไว้มาปักได้เลยค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูนี้นำไปใช้ในปาร์ตี้ได้เลยนะคะน้องๆลองฝึกทำดูนะไม่ยากเลยอุปกรณ์ก็หาง่ายด้วยคลิปหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยนะคะ